จะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวเมืองแคนนี่มีความคึกคักเป็นอย่างยิ่งใกล้ๆกันกับลานจอดเฮลิคอปเตอร์นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะให้ผู้คนหลากหลายได้มาลงสระว่ายน้ำกันค่ะสระว่ายน้ำดังกล่าวนี้ก็อยู่ริมทะเลแล้วก็เห็นว่ามีนกต่างๆนี่กำลังมาจับปลากินนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำทะเลกำลังลดค่ะว่าปิ๋วลงสระน้ำสักนิดนึงนะคะขอบพระคุณในการรับชมรับฟังกด Subscribe และติดตามเรื่องราวชีวิตในต่างแดนของพวกเราครูศรีมีเรื่องเล่า Thank you for watching and subscribing